ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home ครับเนื้อเรื่องของเกม Home Sweet Home เอพิโซดที่ 1 เริ่มต้นที่อยู่ๆติมก็ตื่นขึ้นมางงๆในหอพักนักศึกษาที่ไม่คุ้นเคยเพราะเสียงปลุกของเจนบนโต๊ะมีรูปของนักศึกษาชายหญิงคู่หนึ่งแต่ที่นั่นไม่มีใครเลยติมเลยออกสำรวจแต่ทุกอย่างก็ดูแปลกๆทั้งรอยเลือดที่เลอะตามทางและประตูกำแพงที่เปลี่ยนเองได้อย่างผิดธรรมชาติจนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่มือถือคัตเตอร์พอเห็นว่าเธอหมุนหัวกลับมาได้แถมยังมีคราบเลือดออกจากปากจนเลอะเต็มตัวติมก็รู้ว่านี่ไม่ใช่คนแน่และหนีออกมาทันทีหลังจากนั้นติมจะได้เห็นผีนักศึกษาอาเจียนเป็นเลือดก่อนที่เขาจะหนีออกมาได้สำเร็จแต่ประตูปลายทางกลับพาเขากลับมาโผล่ที่ห้องใต้บันไดในบ้านของเขาเองและได้ยินเสียงโทรศัพท์ของดิวเพื่อนสนิทของเขานี่ดิวนะมึงเป็นไงบ้างวะเห็นหายหัวไปเลยอ่ะมึงยังอยู่ดีใช่ไหมถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ยบ้านรกเละเทะมีขวดเหล้าวางเต็มไปหมดจากเอกสารที่เจอในบ้านเราพอจะเดาสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ้างผมจะขอสรุปเอกสารทั้งหมดในเกมเอพิโซดที่ 1ของติมกับเจนตรงนี้เลยครับเพื่อความไม่สับสนไดอารี่แรกของเจนถูกเขียนในวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2012 พูดถึงเรื่องที่ติมทำงานหนักจนซื้อบ้านนี้เป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน1 ปีได้สำเร็จหลังจากนั้นในวันที่ 19 มกราคม ปี 2013 ติมก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิคทำให้เจนที่เป็นนักเขียนมีไฟขึ้นมาและขยันเขียนงานนิยายมากขึ้นเช่นกันหลังจากนั้นติมก็ทำงานหนักจนไม่มีเวลาว่างกว่าจะกลับถึงบ้านก็เกือบเช้าแต่ก็ยังมีถ่ายรูปเขากับดิวส่งมาให้เธอดูเพราะติมกับดิวเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กความห่างเหินเริ่มทำให้เจนสงสัยว่าติมเบื่อเธอหรือเปล่าเพราะถึงจะเป็นนักเขียนแต่เธอไม่ใช่คนคุยเก่งสถานการณ์ยังเป็นแบบนั้นต่อไปจนถึงวันที่ 21 เมษายน ปีเดียวกันระหว่างที่หลับเจนได้ยินเสียงที่ชั้นล่างและลงมาดูเพราะคิดว่าติมกลับมาบ้านแต่ก็ไม่เจออะไรนอกจากรูปคู่ที่ล้มลงซึ่งเธอเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะขาของกรอบรูปไม่แข็งแรงหลังจากคืนนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งของที่วางไว้สลับที่ทั้งตาฝาดทั้งได้ยินเสียงพระสวดแทรกเข้ามาในทีวีที่รวนทั้งความรู้สึกที่เหมือนมีใครคนอื่นอยู่ในบ้านนี้ด้วยเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนและยังมีความรู้สึกแปลกๆจากห้องใต้บันไดอีกเธอฝันว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งไล่เธอเหมือนต้องการชีวิตตามด้วยการฝันเห็นบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งหลังจากนั้นทุกครั้งที่เธอหลับเธอจะฝันว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในที่แปลกๆเสมอและห้องใต้บันไดก็มีเสียงแปลกๆอยู่เรื่อยอาการของเธอหนักขึ้นจนคิดว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างผิดปกติเธอเลยตั้งใจจะชวนติมไปทำบุญที่วัดด้วยกันแต่เขาก็ไม่ว่างสักทีจนในที่สุดเจนก็รอไม่ได้เลยไปหาอาจารย์วัดป่าจังหวัดราชบุรีตามลำพังเพราะเพื่อนแนะนำว่าท่านมีของขลังที่ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้แต่ท่านก็ไม่ช่วยเพราะท่านละทางโลกแล้วมองว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ท่านเลยแนะนำให้เจนไปหาเนนรูปหนึ่งและได้กล่องไม้เก่าๆกลับมาซึ่งเนนก็ย้ำว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้มีไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครต่อมาในไดอารี่สุดท้ายของเจนในตัวเกมเอพิโซดที่ 1วันที่ 27 พฤษภาคมสิ่งที่อยู่ในกล่องคือมีดลงอาคมแต่เพราะกลัวติมจะมองว่าเธองมงายเจนเลยเอากล่องไปซ่อนไว้หลังตู้และตั้งใจจะใช้มีดนี้จัดการปัญหาที่เธอเจอด้วยตัวเองหลังจากนั้น 2 วันติมกลับมาถึงบ้านตอนตี 3:30และพบว่าเจนหายตัวไปเขาเลยไปแจ้งความเอาไว้หลังจากนั้นติมก็เสียศูนย์คิดถึงแต่เจนติดเหล้าเก็บตัวไม่ทำมาหากินบ้านถึงได้รกและเต็มไปด้วยขวดเหล้าอย่างที่เห็นแต่นอกจากนั้นในฉากนี้รูปคู่ของติมกับเจนที่ล้มบ่อยๆจะมีรอยขาดระหว่าง2 คนและบ้านยังเริ่มมีด้ายแดงปรากฏให้เห็นแล้วด้วยหลังจากนั้นติมจะกลับเข้าไปในห้องใต้บันไดอีกครั้งเพื่อตามหาเจนและมาโผล่ที่บ้านไม้ซึ่งเป็นบ้านของนายพิชัยหัวหน้าแก๊งซิ่งขโมยรถที่ตำรวจกำลังตามจับในจังหวัดยโสธรแต่เดินไปเดินมาติมกลับมาโผล่ที่สถานีตำรวจต่อและได้เจอกับผีเปรตที่มีดวงตาข้างเดียวซึ่งข้อมูลในสถานีตำรวจจะทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายนายพิชัยขับมอเตอร์ไซค์ชนเข้ากับท้ายรถบรรทุกทำให้ถูกเหล็กเสียบทะลุตาข้างซ้ายเสียชีวิตคาที่เมื่อรวมกับหนังสือพิมพ์ที่บอกว่านายพิชัยเคยทำร้ายแม่ตัวเองจนบาดเจ็บเพื่อแย่งเงินก็จะเดาได้ว่าเปรตตาเดียวที่เราเห็นก็คือนายพิชัยนั่นเองหลังจากนั้นติมจะกลับมาโผล่ที่บ้านไม้และเจอกับเจนแต่เธอจะบอกว่าอย่าตามมาซึ่งติมก็ตามไม่ได้จริงๆเพราะมีผีเปรตมาขวางเอาไว้แต่พอรอดมาได้ติมกลับมาโผล่ที่บ้านของตัวเองเหมือนเดิมคราวนี้บ้านมืดขึ้นรกขึ้นมีเงาและเสียงแปลกๆโทรศัพท์ที่โทรมามีเสียงที่ฟังไม่ออกและพอเข้าไปในห้องของเจน
ติมก็นึกถึงวันหนึ่งที่เจนมีท่าทางเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอยู่ที่มุมห้องแต่เขามองไม่เห็นหลังจากนั้นติมจะพบว่าห้องน้ำของเขาเต็มไปด้วยเลือดและมีรูปคู่ของติมกับเจนติดอยู่แล้วเขาก็ถูกดูดลงไปในบ่อเลือดฟื้นขึ้นมาอีกทีติมจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยเขาเลยเริ่มออกสำรวจเพื่อตามหาเจนต่อระหว่างการตามหาเจนเราจะได้เจอเอกสารที่เล่าเรื่องราวของผีนักศึกษาเพิ่มซึ่งผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วครับแต่จะพูดถึงคร่าวๆให้พอเข้าใจในนี้ละกันเชนกับเชอรี่เป็นแฟนกันแต่เบลแอบชอบเชนและอยากจะแย่งเชนมาเป็นของตัวเองเธอเลยไปขอให้อาจารย์ชัยช่วยทำคุณไสยฝังรูปฝังรอยใส่เชนเขาจะได้ทิ้งเชอรี่และมาอยู่กับเบลแทนแต่เชอรี่รู้สึกได้ถึงความผิดปกติเลยพยายามขัดขวางเบลเลยทำพิธีเสกตะปูเข้าท้องเพื่อกำจัดเชอรี่แต่เชอรี่ก็ได้เนนวัดป่าช่วยเอาไว้ทำให้คุณไสยสะท้อนกลับเข้าตัวเบลจนเสียชีวิตหลังจากหายตัวไปหลายวันศพของเธอก็เริ่มมีกลิ่นเน่าทำให้ตำรวจเจอศพของเธอในห้องอเนกประสงค์ร้างของมหาวิทยาลัยวิญญาณของเบลและยังวนเวียนอยู่ที่นี่ส่วนเจนที่ถูกคุณไสยก่อนหน้านี้ก็อยู่โดยไม่มีเบลไม่ได้เขาเลยผูกคอตายที่มหาวิทยาลัยเช่นกันซึ่งช่วงที่เบลตายจะตรงกับช่วงที่เกิดสุริยคราสพอดีหลังจากนั้นติมจะตามเจนเข้ามาในห้องอเนกประสงค์ได้สำเร็จแต่กลับหาเจนไม่เจอและต้องหาทางหนีเบลออกมาให้ได้ซึ่งพอวิญญาณของเบลเห็นคนที่เธอรักตายอยู่ตรงหน้าเธอก็นั่งร้องไห้ทำให้ติมหนีออกมาได้สำเร็จและฟื้นขึ้นมาที่บ้านของเขาเองอีกครั้งแต่คราวนี้ในบ้านกับมีด้ายแดงพันอยู่ทั่วไปหมดและพบว่ากล่องไม้ที่เจนได้มาจากเนนวัดป่าไม่มีมีดอยู่ข้างในซึ่งในตอนจบของเอพิโซดที่1จะเฉลยว่าเจนหยิบมีดและเดินทางไปบ้านไม้หลังหนึ่งเพื่อจัดการกับเรื่องนี้ตามที่เธอได้บอกเอาไว้ในไดอารี่แต่กลับเป็นเธอเองที่ถูกผีนางรำเล่นงานและจับตัวไปได้ซะก่อนออกไปห่างๆเลยนะถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันแทงหน้ากูบอกให้ออกไปห่างๆไงหลังจากนั้นในโฮมสวีทโฮมเอพิโซดที่2จะเริ่มที่ติมฝันเห็นเจนตอนที่เขาไม่อยู่บ้านติมอยู่หรือเปล่าอ่ะโทรเข้ามือถือมันก็ไม่รับเลยอ่ะเอ่อเดี๋ยวเหรอติมไม่อยู่ค่ะ ออกไปตั้งแต่เช้าอ่ะเห็นว่ามีงานด่วนต้องรีบไปเคลียร์บอกว่าเสร็จแล้วจะรีบกลับมาค่ะแต่ยังไม่เห็นโทรกลับมาเลยนะท่าทางคงยุ่งมากอะแต่นี่มันสงกรานต์นะนี่ยังจะทำงานอยู่อีกเหรอเห็นนัดกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าปีนี้จะไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่กันนะเมื่อคืนก็ช่วยกันแพ็คกระเป๋าแต่ทำไงได้ล่ะก็งานมันกระทันหันติมก็เลยต้องเลือกงานก่อนยิ่งเดี๋ยวนี้ตำแหน่งสูงขึ้นแล้วด้วยเห็นบอกว่าจะรีบเคลียร์นะคะแต่ว่าดูเวลาแล้วคงไม่ทันแล้วแหละช่างมันเถอะว่าแต่ดิวมีอะไรหรือเปล่าไม่ได้มีอะไรหรอกนึกว่าจะไปเชียงใหม่กันก็เลยโทรมากะจะฝากซื้อแคปหมูเฉยแต่แบบนี้มันหยุดยาวเจนก็ไม่ได้ไปไหนเลยสิไม่เป็นไรแล้วค่ะเจนก็ทำนู่นทำนี่ไปตามเรื่องได้พักนี้หาเวลาทำสวนดอกไม้หน้าบ้านอยู่ สงสัยจะได้เลิกสักทีละ อย่าคิดมากเลยติมมันก็เป็นคนจริงจังแบบนี้นั่นแหละยิ่งมันเพิ่งจะขึ้นตำแหน่งหัวหน้าก็เลยต้องแอคทีฟหน่อยจะว่าไปแล้ววันหยุดดิวก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะถ้าอยากให้ไปช่วยลงต้นไม้ก็บอกได้เลยเดี๋ยวไปช่วย โอ้ยไม่เอาหรอกเจนเกรงใจอ่ะเพื่อนกันมีอะไรช่วยก็โทรมาได้เลยงั้นเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่แล้วกันนะขอบคุณนะดิวบายค่ะบายครับหลังจากสะดุ้งตื่นติมก็ลงไปที่ชั้นล่างทุกอย่างดูเหมือนปกติบ้านไม่มีด้ายแดงแต่เจนไม่อยู่ในบ้านและมีดก็หายไปแล้วข่าวรายงานว่ากำลังจะเกิดสุริยคราสและดิวก็โทรมาหาติมด้วยความเป็นห่วงเพราะเขาไม่มาทำงานเลยแต่ในห้องของเจนจะมีไดอารี่ที่เธอเขียนเอาไว้วันที่15พฤษภาคมเกี่ยวกับเรื่องที่เธอฝันเห็นป่ามืดที่เต็มไปด้วยซากคนซากสัตว์แล้วเดินหลงเข้าไปในบ้านไม้ที่เต็มไปด้วยหุ่นหลังจากนั้นติมจะปวดหัวอย่างหนักรู้ตัวอีกทีก็ตื่นขึ้นมากลางป่าที่ตรงกับที่เจนเขียนเอาไว้หลังจากเดินผ่านเข้าป่ามาติมจะได้เจอกับบ้านไม้หลังหนึ่งแต่ไม่ใช่หลังที่เจนพูดถึงในไดอารี่บ้านหลังนี้เป็นบ้านสมัยเด็กของผีนางรำหรือลาตรีและธิดาพี่สาวของเธอแต่หลังจากออกมาจากบ้านได้ไม่นานติมก็หลงป่าไม่สามารถออกไปไหนได้เขาเลยบนบานกับเจ้าที่ต้นไทรหลังจากแก้บนติมก็ออกมาได้สำเร็จ
แต่ระหว่างวิ่งหนีวิญญาณที่ไล่ตามเขาอยู่บนสะพานเขาก็เห็นเงาบางอย่างตรงหน้าแล้วสะพานก็ถล่มไปฟื้นขึ้นมาอีกทีติมก็อยู่ในบ้านคณะรำครูสมัยและเจอไดอารี่ของเจนที่บอกว่าในวันที่ 28 พฤษภาคมเจนทนไม่ไหวเลยจะใช้มีดอาคมจัดการปัญหาเหนือธรรมชาตินี้ให้ได้แม้ว่าเธออาจจะต้องตายก็ตามหลังจากนั้นติมจะเริ่มสำรวจในบ้านเต็มไปด้วยหุ่นไม้มากมายเหมือนที่เจนเขียนเอาไว้แต่เราจะยังไม่รู้เรื่องราวของเจนเพิ่มเลยเพราะเบาะแสทั้งหมดของช่วงนี้จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับธิดาและลาตรีแทนซึ่งผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วเหมือนกันครับแต่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนครอบครัวของพวกเธอไม่ได้มีฐานะการเงินที่ดีนักยาปริกเลยสอนวิชาการรำให้หวังว่าจะให้ทั้งคู่โตขึ้นมาเป็นนางรำเหมือนแม่แต่ด้วยความที่ลาตรีเป็นเด็กหน้าตาดีมีพรสวรรค์เธอเลยเป็นที่รักของคุณย่าแต่เธอกับนิสัยไม่ดีชอบโยนความผิดให้ธิดาแต่เพราะธิดาเป็นเด็กที่มีความพยายามมากกว่าทำให้เธอกลายเป็นลูกรักของพ่อไปแทนหลังจากนั้นพ่อก็พาลูกทั้งสองคนไปฝากเป็นศิษย์ของครูสมัยแต่พอลาตรีเห็นว่าครูสมัยให้ตำแหน่งนางเอกกับบัวคลีเธอก็ไม่พอใจและไปบนบานกับศาลเจ้าที่ที่ต้นไทรขอให้ตัวเองได้เป็นนางเอกถึงแม้มิ่งที่ชอบลาตรีจะอยู่ฝั่งเดียวกันแต่ก็ยังมองว่าสิ่งที่เธอทำนั้นงมงายแต่หลังจากนั้นไม่นานอยู่ๆบัวคลีก็ลาออกจากคณะหนีตามผู้ชายไปกรุงเทพทำให้ตำแหน่งนางเอกว่างอีกครั้งแต่ครูสมัยกลับยกตำแหน่งให้ธิดาเพราะเห็นในความพยายามทำให้ลาตรีไม่พอใจคิดว่าถ้าเจ้าที่ช่วยเธอไม่ได้เธอจะแย่งตำแหน่งนางเอกมาด้วยตัวเองเธอเลยให้มิ่งไปขโมยทองในห้องของแม่ครูมาแล้ววางกำไลทองเอาไว้ในห้องธิดาเพื่อป้ายความผิดส่วนตัวเธอจะส่งจดหมายบอกแม่ครูว่าเธอเห็นธิดาแอบเข้าไปขโมยทองพอเจอหลักฐานแม่ครูก็พยายามเข็นว่าธิดาเอาทองที่เหลือไปซ่อนไว้ที่ไหนและเชื่อว่าธิดาที่บอกว่าไม่รู้เรื่องเป็นผู้ร้ายปากแข็งแม่ครูเลยใช้ขวานตัดแขนของธิดาคิดว่าเธอน่าจะเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้นทำให้ตำแหน่งนางเอกตกเป็นของลาตรีในที่สุดแต่เพราะลาตรีเชื่อว่าเธอเป็นคนแย่งตำแหน่งมาด้วยตัวเองเลยไม่ไปแก้บนทำให้เธอถูกวิญญาณเจ้าที่เข้าสิงและเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติกลายเป็นวิญญาณนางรำที่สิงอยู่ในบ้านคณะครูสมัยและวิญญาณของธิดาก็ยังวนเวียนอยู่ที่นี่เช่นกันซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในช่วงสุริยุปราคาเหมือนช่วงที่เบลตายส่วนมิ่งที่ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นฆาตกรก็หนีหายไปหลังจากที่ติมเจอมีดลงอาคมที่เจนทำตกเอาไว้และหาทองของแม่ครูที่มิ่งเก็บเอาไว้ในห้องของเขาวิญญาณของธิดาก็ไปสู่สุคติตามด้วยต้องสู้กับวิญญาณของลาตรีซึ่งถึงติมจะชนะมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันหลังจากออกมาจากบ้านได้เราจะเห็นว่าราตรีต้องมารำแก้บนกับเจ้าที่ตามที่พูดเอาไว้หลังจากนั้นติมจะทนอาการบาดเจ็บไม่ไหวและสลบไปฟื้นขึ้นมาอีกทีติมจะได้เนนที่เคยให้มีดกับเจนช่วยเอาไว้เนนอธิบายว่าตอนนี้ติมอยู่ในภพที่เรียกว่านิวรณ์เป็นภพของคนตายที่ยังไม่ยอมไปไหนทำให้ไปสู่สุคติไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าผีแต่ทั้งติมและเจนยังไม่ตายจึงไม่ควรอยู่ที่นี่ติมยังสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้แต่เจนไม่มีโอกาสเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหากติมตามไปช่วยก็จะพลอยเป็นอันตรายไปด้วยถึงอย่างนั้นติมก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมทิ้งเจนหลังจากอาการดีขึ้นเขาเลยออกตามหาเจนต่อแต่ยังไปได้ไม่ถึงไหนติมก็ถูกหมอผีเล่นงานแต่ติมกลับทำอะไรเขาไม่ได้เลยเพราะหมอผีเป็นเพียงร่างจิตเท่านั้นและสั่งให้เพชฌฆาตโจมตีจนติมนิ้วขาดกลับมามีดก็พังแต่ก็ได้เนนช่วยเอาไว้อีกครั้งในเมื่อเตือนแล้วไม่ฟังเนนเลยเล่าให้ฟังว่าหมอผีที่ติมเจอคืออาจารย์ชัยคนเดียวกันกับที่ช่วยเบลเล่นของใส่เชนอาจารย์ชัยรู้จักกับพ่อของเนนเป็นผู้ใช้เดรัจฉานวิชารวบรวมวิญญาณจากที่ต่างๆเพื่อใช้ในพิธีกรรมติมและเจนที่ถูกดึงมาพบนิวรณ์ก็น่าจะมีบางอย่างที่อาจารย์ชัยต้องการเนนเลยให้ติมออกไปตามหาของ3อย่างคือตะปูตอกฝาโรงผีใต้โหงสัตว์มีดพระหักและยอดเจดีย์เก่าที่ถูกฟ้าผ่าหักลงมาหลังจากนั้นให้นำไปเข้าเตาหลอมเพื่อสกัดนวโลหะกลับมาให้เนนตีเป็นมีดเล่มใหม่หลังจากสัมผัสมีดพลังก็ไหลเข้ามาในตัวติมก่อนจะออกมาเนนกำชับว่ามีดเล่มนี้ไม่สมบูรณ์เพราะมีนวโลหะไม่พอและย้ำว่ามีดเล่มนี้มีไว้สะกดวิญญาณร้ายและป้องกันตัวเท่านั้นหากนำไปใช้ผิดวิธีติมจะถูกเดรัจฉานวิชาครอบงำหลังจากนั้นติมก็ออกมาจากวัดแล้ววิ่งตามเจนไปแต่พอติมตามเจนจนทันที่หน้าผาเจนกลับกลายเป็นแค่ตุ๊กตามนต์ดำที่ทำให้ติมมองเห็นภาพลวงตาของเจนเท่านั้นทำให้ติมถูกหมอผีจับตัวไปได้ตุ๊กตาเสร็จค่ะ
ฟื้นขึ้นมาอีกทีติมก็อยู่ในคุกและใช้มีดที่เนนให้หนีออกมาได้ระหว่างที่อาจารย์ชัยพาเจนไปที่ไหนสักที่พอรู้ว่าติมหายไปอาจารย์ชัยก็สั่งให้เพชฌฆาตตามหาติมให้เจอเพราะต้องใช้ติมในพิธีก่อนที่สุริยคราสจะผ่านไปอะไรวะพาอย่างนั้นไปแป๊บเดียวมันดันหนีไปได้เวรแล้วไงใกล้ได้เวลาฆ่าเต็มทีแล้วถ้าพิธีล่มขึ้นมาท่านไม่เอาเราไว้แน่รีบไปหามันให้เจอไม่งั้นกูตายเฮ้ย โอเคแปลว่ามันเอาเจมไว้ที่ไหนสักแห่งต้องรีบหาให้เจอระหว่างแก้ปริศนาในสุสานลับแลเราจะได้เจอบันทึกว่ามีหมอผีคนหนึ่งคิดค้นวิชาที่เรียกว่าวิชาเอกนิรันดร์การมันทำให้ผู้ทำพิธีมีพลังเหนือวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดและกฎแห่งกรรมโดยการเปิดประตูนรกและซึมซับวิญญาณสัมภเวสีนับไม่ถ้วนเข้ามาในร่างพิธีกรรมนี้จึงประกอบด้วย2 ส่วนคือการเปิดประตูนรกและการซึมซับวิญญาณแต่ตามธรรมชาติแล้ว1ร่างกายมีได้เพียง1วิญญาณเท่านั้นหากฝืนธรรมชาติร่างกายจะเน่าเฟะไม่ต่างจากศพแต่ภายหลังหมอผีคนนี้ก็พบว่าร่างกายของคนประเภทที่เกี่ยวข้องกับความตายมาทั้งชีวิตอย่างฆาตกรทหารหรือเพชฌฆาตจะค่อยๆถูกเปลี่ยนไปกลายเป็นภาชนะที่กักเก็บหลายวิญญาณได้ส่วนเรื่องการเปิดประตูนรกจำเป็นต้องใช้วิญญาณบาปทั้ง5คือฆ่าคนขโมยเป็นชู้โกหกและเสพติดของมึนเมาโดยวิญญาณทั้ง5นี้ต้องตายในช่วงที่เกิดสุริยคราสเหมือนกันน่าเสียดายที่หมอผีเจ้าของวิชาอยู่ไม่ถึงวันที่จะเกิดสุริยคราสครั้งต่อไปอาจารย์ชัยที่เจอตำรานี้เลยเอามาใช้แทนทำให้เขาไปรวบรวมวิญญาณที่ตายในช่วงสุริยคราสครั้งก่อนๆได้แก่เบลที่พยายามฆ่าเชอรี่และทำให้เชนตายลาตรีที่โกหกเพื่อแย่งตำแหน่งนางเอกพิชัยที่ขโมยรถขายและเพชฌฆาตตาบอดเพื่อมาใช้ในพิธีกรรมหลังจากหนีเพชฌฆาตที่ตามล่าไม่เลิกได้ในที่สุดติมก็มาจนถึงร่างจริงของหมอผีนี่เหรอร่างจริงของมึงไอ้หมอผีชั่วพวกมึงจะแท้ร่างของเจมันเจอแบบนี้มึงสิ้นลิ้นไปซะเถอะมึงฆ่ามันสิเว้ยหลังจากนั้นติมจะเข้ามาถึงแท่นทำพิธีที่ทั้งเบลลาตรีพิชัยและเจนถูกมัดเอาไว้ซึ่งเจนจะเอาแต่ขอโทษติมตลอดส่วนติมก็ขอโทษที่ไม่ได้ดูแลเธอให้ดีแต่ยังไม่ทันได้ไปไหนหมอผีที่ยังไม่ตายก็รวมร่างเข้ากับเพชฌฆาตและใช้ดาบแทงทะลุตัวเจนทันทีทำให้ติมต้องสู้กับหมอผีเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากชนะติมจะกลับมาหาเจนที่กำลังจะตายเพื่อบอกลาก่อนที่จะหนีออกมาแต่วิญญาณของหมอผีก็ยังตามแก้แค้นเขาไม่เลิกโชคดีที่ได้เนนมาช่วยเอาไว้ทำให้ติมฟื้นขึ้นมาในบ้านของเขาทุกอย่างดูเป็นปกติไม่มีด้ายแดงไม่มีบรรยากาศหรือเสียงน่ากลัวหากก่อนหน้านี้เราเก็บเศษภาพครบทั้ง9ชิ้นตอนที่ตื่นขึ้นมาติมจะเห็นเจนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานและเขียนข้อความไว้ว่าเจนขอโทษ หลังจากลงมาที่ชั้นล่างตรงกรอบรูปที่ล้มอยู่เราจะเจอเศษภาพทั้ง9ชิ้นที่เราหาเจอทำให้ได้รู้ว่าเจนกับดิวแอบคบกันลับหลังติมช่วงที่เขาทำงานหนักซึ่งในไอรี่ของเจนระบุว่าทั้งคู่คุยกันครั้งแรกตั้งแต่วันที่7 มีนาคมปี 2013เจนจึงเป็นบาปข้อที่3ประพฤติผิดในกามและติมเป็นบาปข้อที่5เสพติดสิ่งมึนเมาหลังจากนั้นดิวจะโทรเข้ามาพอดีและบอกว่าจะมาหาซึ่งติมก็รอเจอกับเขาพร้อมกับพลังมนต์ดำในตัวอย่างที่เนนเตือนเอาไว้ว่าให้ใช้มีดเล่มนี้เพื่อสะกดวิญญาณร้ายและป้องกันตัวเท่านั้นหากนำไปใช้ผิดทางติมจะถูกเดรัจฉานวิชาครอบงำนั่นเองซึ่งก็คือฉากจบของเกม Home Sweet Home ภาคที่1ทั้ง2เอพิโซดครับแทบแย่ก็ยังดีนะเว้ย
ที่รับโทรศัพท์แล้วมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะงั้นเดี๋ยวไปหานะ ดี ก็มาดิ กูก็อยากเจอมึง นอกจากนี้ในเกมยังมีเอกสารอีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากพูดถึง นั่นคือเรื่องเล่าจากนิตยสารผีที่เล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจับได้ว่าแฟนของตัวเองมีชู้เธอเลยเอาตะปูตอกฝาโรงไปตอกหัวเตียงตามที่หมอผีแนะนำทำให้แฟนกับชู้ของเขาที่มานอนเตียงนี้ทะเลาะกันจนต้องแยกทางกันไปแต่ภายหลังตัวผู้หญิงต้นเรื่องกับแฟนของเธอก็ทะเลาะกันหนักจนยิงกันตายเพราะเธอไม่ได้เอาตะปูที่ตอกไว้ออกและจนถึงตอนนี้เตียงนั้นก็ยังถูกขายเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆถึงผมจะหาตะปูที่หัวเตียงของติมกับเจนไม่เจอแต่คิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่หลังจากซื้อบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันทั้งคู่ก็มีเรื่องขัดใจมีปากเสียงกันอยู่เรื่อยๆซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเรื่องราวทั้งหมดอาจไม่เกิดขึ้นเลยถ้าพวกเขาไม่ซื้อเตียงนี้มาบ้านแสนสุขไหมล่ะครับสุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ